and it is like a ship. It is incredible. It is like it's floating. Incredible machines. I'm really thrilled. It is enjoyment to drive these tractors. The 110 and the small 50 horse and the combine is pretty good. I've got to say that was some machine. So very impressed with everything we've seen here with LOVOL. Brilliant job. ผมชื่อแท็กเตอร์บอยนะครับวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาทดสอบรถแท็กเตอร์ของ LOVOL นะฮะวันนี้เราได้มาลองในรุ่นของ P Series ก็มีตัวด้านหลังเนี่ยครับที่อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นเกียร์แบบ CVT บอกเลยว่าขับขี่ง่ายมากๆทุกคนคือการควบคุมหรือการคอนโทรลเนี่ยอยู่ที่มือข้างเดียวเลยนะครับในเรื่องของเกียร์แล้วก็คันเร่งพวกนี้นะครับเราแค่เอามือไปเลี้ยงพวงมาลัยหรือว่าเราอาจจะติดตั้งในเรื่องของระบบออโต้ไกด์แดนซ์ในตรงนี้ก็ได้ครับ LOVOL